สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Decorum Menswear อีกครั้งนะครับผมกับกายนะครับผมโคฟาวเดอร์ของ The Decorum Bangkok แล้วก็ The Decorum สิงคโปร์นะครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งแล้วล่ะแต่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าเหมือนกันเสื้อผ้ารองเท้าแต่ว่าอยากจะไปหลุดนอกกรอบที่เราพูดคลาสสิกในปัจจุบันแล้วล่ะก็มีผมคิดว่าจริงๆก็มีกลุ่มเพื่อนๆที่เหมือนกับว่าก็เข้ามาสนุกกับทีมทาง Decorum บางทีของมิสวยบ่อยนะครับผมซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันดีมากเลยเป็นทีมของรองเท้าหรือทีม New Balance กลุ่ม Made Thailand นี่เองนะครับผมก็วันนี้ก็ได้เกียรติจากคุณพีทคุณโอนะครับผมสวัสดีครับผมยังไงเนี่ยก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องของ New Balance ให้เหมือนผมคิดว่าคงมีคนดูแฟนคลับของพวก Decorum เองที่แบบเราก็อยากจะดูพวกรองเท้าพวกสนีกเกอร์บ้างแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้ลึกเหมือนผมเป็นคนไม่ได้รู้ลึกอะไรมากเกี่ยวกับพวกเรื่องสนีกเกอร์แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ทีมคนที่เป็นเอ็กซ์เพรสของพวก New Balance มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผมเดี๋ยวไงรบกวนคุณพีคุณโอช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะครับผมโอเคครับก็พีทนะครับจากเมดคลับครับผมครับโอ้ครับจากเมดคับเหมือนกันครับครับผมส่วนตัวเป็นสถาปนิกครับแล้วก็มีความหลงใหลในรองเท้า New Balance แล้วก็มาเจอกับโอก็เลยเป็นแอดมินร่วมกันที่เมดคลับหรือ NDUETH ครับผมครับผมส่วนผมโอครับก็ชอบนิวบาลานซ์มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้พีทเข้ามาแจมด้วยก็เลยมีเมดคับขึ้นมาครับผมตอนแรกๆเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือว่ามันก็เป็นกลุ่มจากกลุ่มในเฟซหรือว่ากลุ่มจากไหนอะไรเงี้ยงั้นโอเริ่มก่อนเริ่มแรกก็คือจากการหารองเท้าใส่ปกติเลยครับก็คืออยากได้รองเท้านิวบาลานซ์สีเทาเฉยๆเพราะว่าเหมือนผมไม่เห็นคนนึงเขาใส่อะไรเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะทำไมสีเทามันสวยจังซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่านิวบาลานซ์เนี่ยมีงานเมดด้วยครับก็เลยไปเสิร์ชใน Google ว่านิวบาลานซ์เมดอินอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเป็นนิวบาลานซ์สีเทาซึ่งแบบโอ้สวยมากทำไมผมไม่เคยเห็นเลยก็เลยเริ่มหาครับจากแบบตลาดมือสองซึ่งตอนนั้นคือน้อยมากๆแล้วก็ทางที่ไทยก็ยังไม่มีการอิมพอร์ตเข้ามาครับทีนี้ก็ได้มือสองมาใส่พอได้มือสองมาใส่ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนไทยไม่ค่อยใส่ทำไมเราไม่เห็นคนใส่เยอะอะไรเงี้ยก็เลยเกิดความคิดว่าเราลองรวมคนดูซิให้แบบใส่อย่างเงี้ยเพราะผมอยากเห็นสไตล์การแต่งตัวด้วยอะไรด้วยครับก็คือเริ่มจากตรงนั้นก็เลยเปิดเป็นคลับขึ้นมาครับเปิดมาทั้งหมดนี่กี่ปีแล้วครับมาก่อนการไปอีกว่าจริงๆโอเขาเริ่มตอน 2019 ครับแล้วก็ผมไปจอยตอน 2020 ก็โควิดพอดีครับหลายคนน่าอยากรู้เรื่องของประวัติเรื่องของแบบว่าโมเดลคร่าวๆที่เป็นเรียกว่าโมเดลหลักของ New Balance ที่คนเพิ่งเริ่มต้นควรจะรู้ไว้แล้วกันอะไรเงี้ยจริงๆตัวคนเริ่มต้นนะครับคือคุณมิสเตอร์วิลเลียมเจไลลี่แกเป็นชาวอังกฤษนะครับย้ายโลกลากไปอยู่ที่แมสซาชูเซตส์บอสตันใช่ไหมครับจริงๆแกไม่ได้เป็นเนิร์ดเรื่องรองเท้าตั้งแต่แรกจริงๆแกเรียนเกี่ยวกับพวกยาเพราะตอนที่แกทำโปรเจกต์หรือทำศึกษาค้นคว้าอะไรพวกนี้ครับแกไปให้ความสำคัญกับความสบายในชีวิตประจำวันนะครับทำยังไงให้คนสบายขึ้นก็เลยมาโฟกัสเรื่องergonomyเรื่องสรีรวิทยาอะไรพวกนี้ครับปรากฏว่าตอนที่แกนั่งอยู่ที่หลังบ้านแกไปสังเกตเห็นไก่เดินต๊อกอย่างเงี้ยครับทำไมมันบาลานซ์ดีจังอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยไปเริ่มศึกษาเริ่มจดเทคโน้ตเริ่มเป็นคอนเซปต์ว่าไอตัวเวลาก้าวย่างของไก่อะไรพวกนี้ครับไก่มันมี3ขาเนอะพอมันเดินปุ๊บมันยุบมันเลยเกิดเขาสังเกตเห็นอาร์คตัวนี้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของNew Balance Arc Support ก็เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดที่ตอนแรกจริงๆแกทำเป็นแผ่นอินโซครับแผ่นโซสำหรับรองเท้ายี่ห้อทุกยี่ห้อเลยนะครับแกไม่ได้เริ่มต้นที่รองเท้าแกเริ่มต้นที่อินโซแกโฟกัสไปเลยคนที่ยืนเยอะๆอย่างตำรวจอย่างพวกนักดับเพลิงอะไรก็ตามแต่ที่ต้องเดินต้องก้าวเยอะๆอะไรพวกนี้ครับแกพยายามจะทำพวกนี้ซอสให้กับบริษัทรองเท้าทั่วๆไปจนวันหนึ่งแกมาเจอกับเซลล์ท่านหนึ่งครับชื่ออาร์เธอร์ฮอลคุณอาร์เธอร์ฮอลเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของ New Balance เลยแกก็เริ่มไปขายนั่นนู่นนี่แล้วแกก็เริ่มรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้ปรับตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยแนะนำว่าเราหาจุดเด่นมาขายพวกตัวรองเท้าดีกว่าตัวเลขเนี่ยเริ่มจากกราฟิกดีไซเนอร์ท่านหนึ่งที่เป็นคนเปลี่ยนโลโก้นะครับตอนแรก
ตัว NB ไม่ได้มีโลโก้ครับเป็นเหมือนแค่เส้นๆอะไรไม่รู้ไม่สวยเลยพอแกไปเจอกราฟิกดีไซเนอร์ท่านนี้จริงๆก็เป็นคนออกแบบให้พวก Starbucks อะไรพวกนี้ด้วยนะครับคนเดียวกันแล้วก็พอแกไปได้ดีไซเนอร์คนนี้มาดีไซเนอร์คนนี้ทักเลยว่าเอ้ยคุณอย่าไปใช้ชื่อมันจำยากคุณใช้ตัวเลขดีกว่ามันจำง่ายอันนี้ในมุมของกราฟิกดีไซเนอร์ก็เลยกลายเป็นที่มาของรุ่นของ New Balance ที่เป็นตัวเลขโดยที่ตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขหน้าหลังตัวเลขด้านหน้าเนี่ยครับก็คือ1ไปจนถึง9เนี่ยครับคือไล่ตามความคุณภาพงานเลยครับตัวเลขน้อยก็จะคุณภาพน้อยหน่อยตัวเลขสูงก็คือคุณภาพมากหน่อยตัวที่เป็นตัวเลขยอดนิยมก็อย่างพวกรุ่นที่เป็นขึ้นต้นด้วยเลข9ก็จะเป็นตัวที่พรีเมียมราคาสูงหน่อยวัสดุดีหน่อยแล้วก็ตัวเลขข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นย่อยไปว่าใช้กับ activity ประเภทไหนอาทิเช่น990ก็9ก็คือคุณภาพไอ้90เนี่ยก็คือ activity อาจจะเป็นการวิ่งอะไรพวกนี้ครับถึงแปลว่า574ก็5ก็กลางๆ กลางๆ ใช่ก็จะเป็นรุ่นที่เหมือนเขาจับมาขายตลาดตรงกลางก็จะคุณภาพก็จะไม่ต้องเน้นมากวัสดุก็ไม่ต้องแพงมากเพื่อที่จะทำราคาขายได้ผมว่าจุดร่วมที่น่าสนใจของ New Balance กับ Classic Menswear ครับมันคือมันมีไซส์ให้เลือกเยอะมากเขายอมลงทุนกับการทำโมของรองเท้าแต่ละไซส์คืออย่างสมมติเราซื้อแบรนด์อื่นเนี่ยมันอาจจะมีแค่ไซส์นี้แต่ New Balance เนี่ยคือหน้ากว้างเท้าแบบนี้แล้วก็ไซส์ใหญ่อีกแปลว่าใน1เบอร์ครับสมมติเบอร์8เขาก็จะมีทั้งหมดสมมติ10โมแต่ถ้าเกิดเขามี10ไซส์ก็70โมอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับมันก็คือเหมือนเทเลเมดเหมือนการตัดสูตรเหมือนกันครับคู่แรกของแต่ละคนที่ทำให้มันมาปิงปังกับ New Balance เนี่ยจริงๆไม่ได้ฟิกว่าตอนแรกจะเอาเป็นโมเดลไหนเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันมีโมเดลอันไหนบ้างครับที่บอกตอนแรกก็คือหามาก่อนให้ได้ก่อนที่เป็นงาน US สรุปว่าตอนแรกจะหาเป็นตัว V3 ที่อยากได้แต่เผอิญร้านเนี่ยเขาบอกว่าผมได้ตัว990 V4 มาครับซึ่งก็คือตัวที่ผมใส่อยู่เป็น990 V4 ผมก็แบบมันก็คล้ายๆกันนะก็โอเคได้สรุปผมก็เลยได้ V4 มาเป็นคู่แรกครับที่เป็นงานนี้ของผมจะเริ่มจากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เหมือนไปเนี่ยครับเหมือนมาร้านเหมือนมาเดคอลัมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นสตาฟท่านหนึ่งใส่แบบที่สตาฟหล่อๆใส่กันอยู่เงี้ยผมก็เอ๊ะมันรองเท้าอะไรสีเทาๆเท่ดีมันดูเหมือนจะเชยกับมันดูแปลกมันดูไม่ใช่เมนสตรีมผมก็ถือวิสาสะเดินเข้าไปถามเขาซื่อๆเลยครับบอกเอ้ยรองเท้าที่ยูใส่คือเรารู้จัก New Balance แหละรู้ว่าตัว N คือ New Balance แต่ว่าเราไม่เคยสนใจมันไงครับมันเหมือนเรารู้จักยี่ห้ออื่นแล้วเราไม่ได้โฟกัสก็เดินเข้าไปถามปรากฏว่าคำตอบแรกคืออ๋อมันคือ New Balance นะแต่ว่ายูหาไม่ได้หรอกขิงใส่ซะด้วยทำไมอ่ะผมก็งงว่าทำไมผมถึงต้องหาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ช่างมันไม่เป็นไรพอวันรุ่งขึ้นผมก็ไปเดินช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นก็ไปเดินตามหาก็ปรากฏว่าไปเจอนะครับแต่ไม่ได้เจอรุ่นของเขาก็ไปเจอรุ่นอื่นๆที่เป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยฝังใจกลับมากรุงเทพก็เลยรู้จักโอเลยผมก็มากดหาในอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันคือรุ่นไหนไอ้รุ่นที่ผมเห็นเขาใส่แล้วเขาไม่บอกไม่มีแล้วก็คือ992ซึ่ง992ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้รีโปรดักต์แต่พอโชคดีมากเลยตอนที่ผมกลับมาก็คือช่วงต้นปี2020พอดีครบรอบอะไรสักอย่างไม่รู้ครับแล้วก็เขารีโปรดักต์อีกทีในปีนั้นพอดีก็เลยเป็นที่มาครับส่วนตัวผมก็ชอบเพราะผมว่ามันมีความเป็นแบบมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปมากนะลุคมันแบบว่าดูวินเทจคลาสสิกอะไรเงี้ยครับผมเทียบกับแบรนด์สนีกเกอร์ทั่วไปอย่างเงี้ยเรามองว่า New Balance กับแบรนด์อื่นนี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันใช่อะไรเงี้ยเอาที่เห็นชัดเจนนะครับคุณการผมว่าเป็นเรื่องการใส่การสวมใส่ความสบายอะไรเงี้ยผมว่ามันใส่ปุ๊บมันรู้สึกทันทีเลยว่าคือปกติเราก็ใส่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับแบบแบรนด์ปกติทั่วไปอะไรเงี้ยพอมันเป็น New Balance งานนี้คือมันเหมือนเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันมีรองเท้าที่มันใส่สบายได้มากกว่าที่เราใส่มานะมันก็เลยทำให้เราแบบใส่มาเรื่อยๆครับจนใส่ปุ๊บพอเรากลับไปใส่รองเท้าที่เราเคยใส่อยู่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วมันก็เลยทำให้เราอยากใส่ New Balance เรื่อยๆเลยครับคือผมชอบคาแรคเตอร์ของแบรนด์ New Balance เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงเขาไม่เปลี่ยนเขามองว่าเนี่ยฉันเป็นอย่างเงี้ย
ฉันพัฒนาแบบเนี้ยเขาไม่ได้พยายามจะไปแข่งในตลาดที่เขาไม่ถนัดตลาดที่เป็นพวก performance ตลาดพวกโมเดลแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้พยายามจะไปแข่งตลาดนั้น แต่เขาเลือกที่จะเป็นตัวเองที่เขาเน้นจุดขายว่าเขาใส่สบายนะเขาคุณภาพดีนะคุณกายอาจจะเคยได้ยินว่าเขาคือเจ้าแรกที่ทำรองเท้าขายระดับถ้าเป็น US นะครับก็เป็นราคา100 เหรียญคู่แรกที่อยู่ดีๆก็ประกาศขายในราคาสูงเลยอะไรเงี้ยครับมีเกร็ดนิดนึงอันนี้ที่น่าสนใจคือจริงๆก่อนที่ไมเคิลจอร์แดนจะทำให้ Air Jordan ดังเนี่ยแต่ก่อนเขาก็ใส่New Balanceมาก่อนเพียงแต่ว่าพอทันทีที่ Nike เขาเห็นโอกาสเขาก็ไปติดต่อเด็กดาวรุ่งคนนี้ยูมาใส่ Nike ไหมเดี๋ยวเขาสปอนเซอร์ซึ่งพอเขาสปอนเซอร์ไปปุ๊บเนี่ย New Balance เขาก็ถอยเลยเขาไม่แข่งเรื่องจุดนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่แบรนด์ที่จะต้องเลือกเซเลบไม่ใช่แบรนด์ที่จะต้องไปแข่งการตลาดเขายอมเก็บเงินตรงนี้เอาไปพัฒนาคุณภาพเอาไปพัฒนาอะไรของเขาดีกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจที่เขายอมเขาคีปความเป็นตัวเองไว้ตั้งแต่แรกก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นพี่โอพี่พีก็เห็นรองเท้ายี่ห้ออื่นสวยอยู่ป่ะฮะหรือว่าเดินทั่วไปเนี่ยสนิเกอร์ก็ได้รองเท้าหนังก็ได้อะไรเงี้ยมีนะครับมี สวยปะ แต่ว่าก็ยังไม่มีที่แบบว่าอยากจะเดินเข้าไปแล้วแบบก็คือยังมีความแบบยังมีนิวบาลานซ์อยู่ในใจที่แบบแต่ก็แล้วในขณะกันก็เขาเรียกว่าอะไรก็ศึกษาดูออนไลน์ว่าแบรนด์อื่นเขาทำยังไงรองเท้าคู่ไหนมันออกมาคือผมสนิเกอร์ของผมก็เห็นว่ามันมีเยอะมากอะไรเงี้ยถามในมุมที่ว่าพี่ก็ยังสนใจสิ่งอื่นอยู่ใช่ไหมใช่ครับโอเคของผมอาจจะไม่เหมือนโอนิดนึงคือทันทีที่เราเข้ามาตอน 2020 ที่เราเริ่มมาสนใจแบรนด์นี้ครับเหมือนเราอินจากเพื่อนเราด้วยเราได้เจอเพื่อนแล้วเรารู้สึกมันมีคนแต่งตัวสนุกดีอะไรเงี้ยเราเลยมีโกของเราเองว่ากูจะใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวได้นานที่สุด แค่ไหนวะคือจริงๆเราก็มีรองเท้าหนังครับรองเท้าหนังเราใส่รองเท้าแตะเราใส่รองเท้าทั่วไปเราใส่หมดเพียงแต่ว่าเราจะใส่ New Balance ทุกวันเลยเราตั้งใจจะใส่ทุกวันก็ตั้งเป้าไว้ตัวเองตั้งเป้าไว้เฉยๆนะครับประมาณสัก1,000 วันแล้วก็พอผ่านปีนึงเราใส่ได้ทุกวันเราก็รู้สึกงั้นขอ2 ปีแล้วกันพอ2 ปีเสร็จปุ๊บมันก็1,000 วันแล้วกันก็เราก็ทำได้นะแต่พอเลยตรงจุดเป้าหมายเรามาแล้วเนี่ยตอนนี้ใส่รองเท้าอื่นด้วยแล้วในชีวิตประจำวันแต่ว่าเราก็ยังใส่รองเท้าผ้าใบอยู่แค่ยี่ห้อเดียวแต่จริงๆก็สนใจนะครับแต่แค่อย่างที่บอกก็คือเราก็ยังอินกับNew Balanceอยู่คือพอเรามีคอมมูนิตี้ปุ๊บอะครับมันเหมือนพอเราไปป้ายยาท่านอื่นหรือเราไปบิวท่านอื่นเนี่ยตัวเราก็หลุดไม่ได้ครับเราก็ต้องคีปตัวเราเองด้วยบิวตัวเราเองด้วยคอมมูนิตี้มาใช่ตอนนี้มีเมมเบอร์ทั้งหมดกี่คนแล้วครับล่าสุดนาทีนี้ครับก็ 5,000 เรารับคนน้อยนะครับช่วงแรกก็ประมาณสัก2,000 2,000 จำได้แล้วก็มาเป็น 3,000 แต่มันอุบิเหตุนิดหน่อยกลายเป็น 5,000 ผมเห็นแล้วเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มที่แบบว่าเหนียวแน่นแล้วก็ทำอะไรสนุกกันเยอะนะผมว่าเวลาจอยกันในกลุ่มครับมันเป็นภาพประมาณไหนบ้างครับคือคุยเรื่องรองเท้ากันเกี่ยวๆเลยหรือว่าดูเรื่องการแต่งตัวกันด้วยไม่เลยไม่เลยจริงๆรองเท้าเนี่ยเหมือนแค่สารตั้งต้นนะเหมือนอารมณ์แบบแค่เป็นโจทย์ประมาณนั้นมากกว่าผมจะแต่งตัววันนี้ใส่รองเท้าอะไรไปดีแต่พอไปเจอกันปุ๊บไม่มีใครคุยเรื่องรองเท้าก็คือเหมือนเพื่อนไปเจอกันปกติเลยแต่แค่อาจจะมีทักกันบ้างว่าวันนี้คู่ใหม่หรือวันนี้ใส่อันนี้คือเหมาะนะอะไรอย่างเงี้ยชวนกันป้ายยาอะไรบ้างครับผมว่าอันนึงที่มาสนุกคือมันเหมือนว่าช่วงแรกๆครับพอเรานัดกันปุ๊บเราก็จะมีธีมวันนี้เราใส่1,300 JP นะวันนี้เราใส่ V4 นะวันนี้เราใส่เทาล้วนวันนี้เราใส่งาน collaboration อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนมีธีมแล้วพอตอนหลังธีมจากรองเท้าเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นธีมเอาท์ฟิตวันนี้ใส่กางเกงขาวนะวันนี้ใส่มิลิเทอรี่นะมันเริ่มมีเรื่องอื่นที่เข้ามาว่าจริงๆเบสผมว่าคนเริ่มรองเท้าหรือไม่ต้องNew Balanceหรอกครับใครก็ตามแต่ผู้ชายทุกคนอยากเท่หมดอยากมีคาแรคเตอร์อยากดูดียังไงมันก็แค่เหมือนเรามีจุดเริ่มต้นจุดเดียวกันอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็ต่อยอด
สรุปตัว starter kit ของสำหรับคนที่แต่งคลาสสิกแล้วกันแล้วแบบว่าถ้าจะแพร์กับ New Balance เนี่ยแนะนำว่าเป็นรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆผมคุยกับพีทไว้ว่ามีอยู่ 2 รุ่นนะก็คือเป็นตระกูลพันของ จริงๆตัวเนี้ยใช่ ใช่เลย ก็ ก็ คือเป็น เงิน 1300 CLS ซึ่งจะเป็นสีสตีลบูใช่ครับเพราะว่าญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะแต่งแนวนี้อยู่แล้ว ใช่ เขาก็จะแมทกับตัว1,300อย่างเงี้ย ก็จะมีตัวที่คุณกายใส่อันนี้คือ CLS เนอะ อ่า แล้วก็จริงๆจะมี1,400อีกรุ่นหนึ่ง1,400เนี่ยจะในมุมมองส่วนตัวนะครับผมเหมือนเข้าใจว่า1,400เนี่ยหรือ1400เนี่ยถูก develop ให้ใส่เป็น daily use มากกว่าเป็น running shoe จริงๆ ตอนแรกอ่ะ1,300มันคือ running shoe จริงทั้งคู่อ่ะคือเหมือน running shoe แหละครับ base แต่ว่าพอเขาพัฒนาจาก1,300เป็น1,400เนี่ยตัว1,400เหมือนตอบโจทย์เรื่อง daily life มากกว่าใส่เดินใส่อะไรพวกนี้สนุกกว่า1,300 ครับผม นิดนึงส่วนตัวนะครับนิดนึงแต่จริงๆอีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าเป็นงานเมดแบบ US ก็พวกตระกูล 990 จะเป็นอย่างที่ผมใส่วันนี้ครับจะเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชันแรก ซึ่งมันก็ได้ความคลาสสิกแล้วก็ผมว่ามันก็แพรกับชุดคลาสสิกได้นะ ถ้ายิ่งเป็นสีเทา OG อะไรพวกนี้ครับมันแพรง่าย เห็นพวกไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใส่กันเยอะครับ มี V1 1300 1400 ครับผมที่เห็นอีกอันนึงก็คือ 993 มันจะมีพวกประวัติศาสตร์ที่มันไปลิงก์กับพวกกองทัพของอเมริกาเนาะมันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 สีป่ะ ใช่ ที่มันจะเป็น military pack เหมือนทำกับให้ Navy ทำให้ Army คนแต่งตัวสไตล์วินเทจเขาก็จะเลือกไปจับคู่มิเลียเลือกไปจับคู่มันก็เลยต่อยอดมาด้านนี้ครับ แล้วทำไมมัน1,300อะ1มันก็คุณภาพต่ำเนี่ยเหรอพี่ เขาตัด2ตัวหลังแล้วก็2ตัวแรก อ๋อ ก็คือ9ก็เหมือน9แล้วก็เป็น10เป็น11 ขึ้นเป็นพัน เป็นอะไรไปอย่างนั้นนะครับ ผมเคยเห็นปิดแอดอันหนึ่งของมีเวลาผมชอบมากจำได้ติดตามคือ99อะไรสักอย่างเลยที่บอกว่าดีเกือบเท่า 1,000 อ๋อ ใช่ไหม on a scale of 1,000 this is 990 ก็คือในสเกล 1,000 เนี่ยคู่เนี้ย990 เลยนะ มันเกือบจะเพอร์เฟกต์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจำได้จาก990เนี่ยนะครับคล้ายๆประมาณ New Balance เขาเก่งเรื่องแอดอย่างรุ่น 990 V5 เนี่ยครับที่น้องเขาใส่อยู่เนี่ยครับเขาก็มีตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวแอดโฆษณาว่าม อนบายซุปเปอร์โมเดลแล้วก็แดชซิน ใช่ ทุกอย่างอ่ะผมว่านี่แบบมันโคตรโดนเลย ทุกคนใส่หมดคือจะเป็นคุณลุงที่โอไฮโอหรือจะเป็นซูเปอร์โมเดลที่ LA หรืออะไรก็เขาใส่หมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าดีมาก เสียดายหรือเปล่าที่แบบเรามีความชอบแบบเดียวและไม่มีกลุ่มเกาะหลังเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราบีบตัวเองเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม หรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันเหมือนพอเราชอบสิ่งหนึ่งแล้ว เราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้อะไรกับแบรนด์อื่นเลยครับ คือผมก็ตามนะครับว่าใครออกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องซื้อครับอีก2 เดือนผมอาจจะเลิกใส่ New Balance แล้วก็ได้แต่หมายถึงว่าผมก็ไม่ได้แปลว่าผมจะต้องไปใส่ Nike ไม่ได้ไปใส่ Adidas เลยคือผมเห็นว่า Adidas Samba สวยก็เห็น Nike Q-Shot สวยก็เห็นแต่แค่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะซื้อมาใส่เท่านั้นเองครับแต่ไม่ได้ปิดตัวเองขนาดนั้นนะครับวันหนึ่งก็อาจจะใส่ก็ได้ ชอบแล้วก็ชอบไปอะไรเงี้ยไม่ชอบอะไรใช่อะไรเงี้ยผมว่า ตอนนี้อินอาซาฮีครับ โอเคครับดีมาก ชอบครับชอบ เคยได้ชอบNew Balanceสุดท้ายจริงก็ชอบจะไปไล่หารุ่นคอลแลบต่างๆอะไรอย่างงี้นะแนะนำรุ่นคอลแลบที่เจ๋งๆหน่อยแล้ว ตอนนี้ ครับ ผมตอบคุณกายในลักษณะดีกว่าคอลลาบอเรเตอร์เนี่ยNew Balanceเนี่ยเขาจะค่อนข้างแปลกเขาไม่ได้เลือกคอลลาบอเรเตอร์จากความไฮป์ความอะไรอ่ะเขาชอบไปเลือกใครก็ไม่รู้ที่เราไม่บังเอิญพอดีเราไม่รู้จักมาก่อนด้วยครับถ้าตอนนี้ที่ดังๆเลยในของ NB จะมี2แบรนด์ก็จะมีแบรนด์ไอเม่เลองดอร์กับอีกอันนึงก็คือจาวตัวจาวเนี่ยของแคนาดาสองแบรนด์เนี้ยถ้าคนอยากใส่ NB ที่เป็น collaboration อ่ะเลือกจาก2แบรนด์นี้ก่อนอย่างที่อเมริกาก็มีแบรนด์ชื่อ Packer หรือก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เกาหลีครับมันจะมีแบรนด์ This is Never That ซึ่งมันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นแต่ว่า NB เขาก็เลือกที่จะไปดิวหรืออย่างสายญี่ปุ่นก็จะเป็น W-Tab เลือกไปทางแบบ
อาร์ติสนะ แนว อะไรเป็น เนอะ ทางอาร์ติสอะไรเงี้ยจะชอบมากนิวบาลานซ์ คือเขาก็มีความแปลกของเขาครับ วิธีการเลือกเขาก็ ทำกับ แปล ร้านเบอร์เกอร์ เออ เพเปอร์บอย Paperboy ที่ปารีส เนี่ยครับ เป็นร้านก็เอา แล้วไอ้มีรุ่นอะไรไอ้ไม่ใช่ชื่อเยิร์ดเหรอ อ๋อเยอะ ที่เป่าแต่ ซาเลฮีเบมบูรี่ผมกลัวออกเสียงผิดเหมือนกันซาเลฮีเบมบูรี่คนนี้ก็เป็นเหมือนดีไซเนอร์ที่กำลังดังมากช่วงนี้ครับเขาก็เหมือนไปเลือกคุณเบมบูรี่มาแล้วแกก็เหมือนมีคอนเซปต์ว่าตัวแกเองแกมีกิจกรรมเป็นพวกชอบไปไฮกิ้งชอบไปเทรลแล้วเขาก็เลยได้คอนเซปต์มาว่าถ้าสมมติเขาไปวิ่งแล้วไปตกขาเจ็บอะไรเมื่อไหร่ตรงไหนจะมีใครช่วยเขาได้เขาก็เลยคิดว่าอ้าวคนเวลาพวกวิ่งเทรลครับเขาจะมีนกหวีดเขาก็เลยไปแพรเรื่องเฉยเลย เอานกหวีดมาติดที่ส้นเท้าแล้วก็เหมือนเป่าเป็นรุ่นเยิร์ดYURT ครับครับก็เก๋ครับก็ได้ไอเดีย จริงๆมันก็เลยเราทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบการคอลแลบอะไรประมาณนี้มันเหมือนเป็นแบบมันดูยูนิคดีนะมันดูแบบมันวิธีการเลือกมันน่าสนใจ แปลกๆน่าสนใจครับ อยากรู้ว่าที่ใส่มาทั้งหมดมันคู่ไหนมันสบายสุดจากที่ใส่มาแล้วมันแตกต่างจากคู่อื่นยังไงครับ ผมให้ 990 V5 ใส่สบายที่สุดครับแล้วก็ลองลงมาเนี่ยผมให้ V3 990 V3 ครับแล้วก็ลองมาอีกก็เป็น 990 V4 เป็น 990 หมดเลยครับ แต่ว่าไม่ว่าศูนย์ดีที่สุดในการใส่สบายเทียบประหยัด ผมว่ามันน้อยมากๆครับใช่มันไม่ได้ต่างกันเยอะมาก แต่แค่แบบว่าบุคลิกของแต่ละคู่อย่าง 990 V4 เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่สบายมากอาจจะไม่ได้นิ่มแต่มันมีความแบบกระชับวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือผมจะชอบเอาไปต่างประเทศมาก V4 ส่วน V5 เนี่ยมันนิ่มมันซัพพอร์ตเท้าดีครับแบบยืนทั้งวันได้อะไรได้อย่างเงี้ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเวลาเดินเยอะๆมันจะมีความอวบๆอ้วนๆมันอาจจะไม่คล่องนิดนึงครับ ของผมก็คล้ายๆโอเลยแต่ของผมจะมีบิดนิดนึงคือโอเขาอาจจะยังไม่ได้อินกับตัวโมเดลใหม่ล่าสุด คือ 990 นะมันเพิ่งออกเวอร์ชัน6 มาครับตอนแรกก็ไม่ชอบหน้าตาเลยแต่พอเราเริ่มซื้อก็ได้วะลองซื้อมาใส่ดูใส่ดีมากครับใส่ดีมากตอนแรกกับผมชอบ V5 แบบที่น้องเขาใส่ V5 นี่คือชอบเลยอันดับ1ถัดมาผมขอ4อันดับแล้วกันเนาะผมให้ V5 กับ V6 ตอนนี้เท่ากันแต่เหมือน V6 มันเด้งกว่าแต่ทรงผมก็ยังชอบ V5 ชอบใส่ V5 มากกว่านะครับถัดจากคู่นี้ผมจะเป็น 993 ก่อน 993 จะเป็นตัวที่เมื่อกี้เราพูดก่อนนั่นเนี่ยครับที่ว่าใส่สบายแล้วก็ทรงมันดูคลาสสิกทรงมันดูโอสคูลหน่อยอะไรเงี้ยครับมันแพรกับชุดแบบที่เดคลัมเนี่ยผมว่าแพรได้ 993เนี่ยเวิร์กสุดท้ายความสบายจะเป็น 990 V3 ของผมก็คือเป็นตัวที่โอบอกอันนั้นน่ะจะเหมือนมันเข้ากับรูปทรงเท้าของคนได้ง่ายกว่าส่วนตัวนะครับผมมองว่าคือเท้าทุกคนมันมีเท้าแบนเท้าหน้าเท้าสูงอะไรพวกนี้ครับเหมือนทรงของ 90 V3 มันเอื้อให้เท้าในแต่ละทรงใส่สบายถ้าจะเป็นคู่แรกผมแอบแนะนำ990 V3 ด้วยซ้ำก็ชอบมี3-4อันดับมีคู่ที่เกลียดนะไม่ชอบขอ1ของนิวบาลานซ์คู่ที่จริงเหรอครับ จริงครับ มีนะครับ คู่ที่ไม่ชอบ 9060 มันเหมือนเท้าช้างคือเขา develop จาก 990 เนี่ยครับเขา develop จาก 990 แต่ว่ามันไม่ใช่งาน made in US UK นะครับแต่ว่านิวบาลานซ์เขาเสียตัวตนนิดนึงเหมือนเขาจะไปแบบไฮเทคจะไปล้ำดูไงไม่รู้อันนี้คือคู่ที่ไม่ชอบเลย ไม่ใส่ไม่ชอบ ถ้าผมถามเองได้ไหมครับ เอาเลยครับ ถ้าเป็นงานเมดมีไหม ถ้าเป็นงานเมดเผอิญผมอยู่เมดครับผมชอบทุกรุ่น พี่แต่งตัวจากบ้านเลือกรองเท้าก่อนเลยป่ะข้างในเนี่ยผมก็เคยโพสต์อันเนี้ยในคลับนะครับถามว่าเวลาก่อนออกจากบ้านคุณเลือกอะไรกันผมเชื่อว่าทุกคนก็มีนิวบาลานซ์ไม่กี่คู่จนถึงหลายคู่จนถึงหลาย10คู่ส่วนมากที่เขาตอบกันผมเห็นเขาตอบกันว่าเขาก็เลือกรองเท้าก่อนนะถ้าเป็นคนที่อินจัดส่วนตัวผมไม่ค่อยติดเพราะผมอาจจะมีเยอะคู่หน่อย มันก็เหมือนแพรได้แต่ก็ถ้าตอบโจทย์ก็คือใช่ครับ
ก็คือเหมือนวันนี้อยากใส่คู่นี้แต่หลังๆก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับหลังๆเริ่มเป็นมอง total look ก่อนแล้วว่าวันนี้อยากได้มูดนี้แล้วเราคู่ไหนเราบางทีเราใส่คู่นั้นบ่อยครับเราก็เหมือนอยากจะเปลี่ยนสลับสีบ้างช่วงแรกจะอิงรองเท้าก่อนเพราะว่าเป็นช่วงแบบเราอยากใส่คู่นี้อะไรเงี้ยสลับแล้วก็บวกกันกับสลับรองเท้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับหลังๆก็ตามที่แบบไอ้นี่แหละของเราแล้วว่าวันนี้เราอยากใส่อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มาเลือกดูรองเท้าที่หลังว่ามันแมทช์กับสไตล์วันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีก็แบบมีสลับกันเลยก็ได้ครับสมมติวันนี้มีเอาท์ฟิตอันเนี้ยที่อยากใส่พอใส่ปุ๊บพอใส่กับรองเท้าปุ๊บไม่ได้กับกลายเป็นรองเท้ากับเป็นหลักให้เราแบบไอ้นี่มันคือได้หมดเลยคือจริงๆไซส์สแตนดาร์ดของ New Balance ใส่ได้แทบทุกคนอยู่แล้วครับคือเหมือนเขาก็ถูกคิดมาในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าสำหรับคนเท้าบานหรือคนหน้าเท้าสูงอะไรพวกนี้ครับอาจจะมีปัญหาบ้างตัว New Balance เขาก็จะมีไซส์ที่เป็นไซส์ 2E 4E ก็มองว่าพอทันทีที่พอขยับไซส์ปุ๊บอะครับสัดส่วนของรองเท้าอ่ะมันความสวยมันลดลงเหมือนเขาถูกคิดให้เพอร์เฟกต์มาในไซส์สแตนดาร์ดคือไซส์ D-Doc มาแล้วตั้งแต่แรกพอเราเพิ่มเป็น 2E หรือเป็น 4E 6E ก็มีนะครับมันทำให้สัดส่วนของรองเท้ามันเสียแล้วเวลาถ่ายรูปมันอาจจะสวยแค่บางมุมทั้งที่ตอนแรกที่เขาคิดมามันอาจจะสวยหลายมุมมากกว่าก็ใส่ได้ครับเชิญชวนกันมาใส่ตอนนี้มันอาจจะผ่านช่วงที่นิยมที่สุดในบ้านเราไปแล้วในส่วนตัวที่ผมมองนะครับคือมันก็จะมีคนที่เขาก่อนหน้านี้ก็คือหลบจากเมนสตรีมมาลอง New Balance คราวนี้มันก็จะคัดกรองคนที่ใส่แล้วชอบเก็บไว้เนอะส่วนคนที่เขามองแฟชั่นเป็นหลักเขาก็ไปกระโดดจับแบรนด์อื่นต่อไปที่มันเป็นเทรนด์อยู่ส่วนคนที่ใส่ New Balance ก็แบบที่คุยกับคุณกายก็คือแบบจริงๆแล้วมันแพรกับการแต่งตัวได้ค่อนข้างง่ายผมมองส่วนตัวอย่างนั้นนะครับมันได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ยิ่งเทรนด์ตอนนี้เทรนด์คลาสสิกเมนส์แวร์มาเนี่ยมันแพรกับ New Balance ได้ง่ายเลยได้ง่ายเลยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณอาจจะเบื่อรองเท้าหนังในบางวันก็มาลองใส่ New Balance ดูก็จะเป็นรุ่นที่พูดไปก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆหลักแรกๆอย่างที่บอกตั้งแต่แรกก็คือผมอยากเห็นคนแต่งตัวกับ New Balance งานเมดก็เน้นด้วยครับว่างานเมดอะไรเงี้ยก็เลยตั้งขับขึ้นมาก็จริงๆเป็นจุดประสงค์หลักเลยแล้วคืออยากให้คนแบบพอแต่งตัวออกจากบ้านถ่ายรูปวันนี้ตัวเองใส่อะไรเอาฟิตตัวเองมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยจะทำให้คนรู้ตัวเฮ้ย New Balance มันใส่กับอันนี้ได้อะไรประมาณนี้ครับนั่นก็คือแบบไอ้นี่ของหลักของเราเลยใช่ไหมแล้วทีนี้พอพีทเข้ามามันก็เลยยิ่งทำให้แบบเราก็เลยอยากต่อก็คืออยากบอกไปว่าเฮ้ยเราอยากได้ประมาณนี้นะที่อยากให้เข้ามาในครับเนี่ยคือจริงๆครับจุดเริ่มต้นของโอเลยตอนแรกคือเป็นเหมือนแชร์เอาท์ฟิตกันว่าวันนี้คุณแต่งตัวยังไงกับ New Balance คู่ไหนของคุณคู่โปรดของคุณคราวนี้พอผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไปพูดโฟกัสเรื่องโมเดลของรองเท้าแนะนำรุ่นของรองเท้าเพื่อให้คนที่เป็นสมาชิกเข้ามาใหม่เนี่ยเขารับรู้ถึงประโยชน์หรือถึงความเจ๋งของรองเท้าแต่เอาจริงๆแล้วสิ่งที่มันไม่เคยหายไปเลยก็คือการแต่งตัวการแพร์ลิ่งชุดในแต่ละวันกับรองเท้าของเราครับก็จริงๆ Made Club ไม่ได้โฟกัสเฉพาะว่ารองเท้ามันเจ๋งยังไงใครมีคู่ไหนหายากมาขิงกันไม่ใช่มันจะเป็นว่าคุณใส่ New Balance ยังไงให้มันดูดีให้มันแมทช์กับการแต่งตัวของคุณมากกว่าพอเข้ามาคุณจะได้โลกที่กว้างขึ้นคุณจะได้รู้จักกับพี่50กว่าได้รู้จักกับน้อง19ทุกคนเป็นเพื่อนกันได้หมดเลยคุยในเรื่องเดียวกันก่อนแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ต่อยอดเรื่องการแต่งตัวเรื่องกิจกรรมเรื่องกีฬาเรื่องอะไรหลายๆอย่างครับมันเป็นจุดเริ่มต้นครับผมแต่จริงๆผมเห็นในกลุ่มไอ้เมดเองก็ตามผมเห็นว่าจริงสไตล์เรื่องการแต่งตัวจริงก็เป็นสไตล์ที่ก็ชัดนะคนที่แบบใส่ New Balance กับเขาจะมีสไตล์ที่แบบมันจะไม่ฮิปฮอปมากมันจะมีความเป็นนอร์มคอร์ใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบเหมือนเบสิกหน่อยๆไม่หวือหวาไม่หวามันจะไม่ไฮมันจะไม่ฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็เป็นสไตล์ที่ชัดเจนแล้วก็พอพวกนี้มันมา pairing กับพวกแจ็คเก็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าที่ได้เหมือนกันจริงๆมันแต่งตัวสนุกมากครับคุณกายคือพอรองเท้ามันไม่ได้แบบว่าไ
ฮป์มากสีสันไม่ได้ชูฉาดมาก จริงๆบางวันออฟฟิศ สนุกอะ หลักเราเป็นแบบนี้ แค่เปลี่ยนจากรองเท้าผ้าใบเป็นรองเท้าหนังก็ได้เลยก็มี ใช่ ครับ ใช่ มันลุกก็เปลี่ยนเลย ไงผมคิดว่าสุดท้ายนี่อาจจะขอให้ทั้งคุณพีคุณโอฝากอะไรไว้นิดนึงแล้วกันครับผมกับทางคนดู ก็จริงๆก็ต้องบอกว่ากลุ่มของเราอะครับมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนโตไปตามวัยด้วยเหมือนกันครับโอกาสในงานที่เข้ามาก็มีหลายอย่างจากคุณกายก็มีหรือจากเสื้อผ้าบางแบรนด์ที่เขาแบบเขาเห็นคาแรคเตอร์ของคนในคลับแล้วก็เหมือนออฟเฟอร์มาให้เราทำคอนเทนต์ให้หน่อยมาสไตลิ่งจัดชุดไปแพรกับ New Balance ให้หน่อยเขาก็เห็นภาพลักษณ์ของเรา ซึ่งเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ครับน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีโอกาสได้ไปแจมกับคลับเพื่อนบ้านอย่าง Men Details ครับก็ตัวแอดมินคุณบิวเนี่ยก็อยู่ในคลับ NB ด้วย ก็มีโอกาสจะมาทำกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็จริงๆกับทางคุณกายลูกพี่ผมเนี่ยก็มีคุยกันไว้บ้างแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะมีอะไรสนุกเป็นร่วมกันระหว่างเมดคลับกับอาจจะเป็นยักษ์คลัมก็ได้หรืออาจจะเป็นคลับลูมินาริสก็ได้อะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะมีครับ ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ